ตอนนี้ทุกคนก็มาอยู่ในช่อง RBG Channel นะครับดูท่อประดิษฐ์กันนะครับนี่นะครับคือท่อประดิษฐ์นะครับไอ้ตรงประมาณนี้มันก็จะเป็นขวดน้ำนะครับที่ผมทำให้น้องไปแล้วผมจะโชว์ตัวน้องนะเอาสวัสดีครับชื่ออะไรครับมาจากแกงผมละเล้งมือไอ้ตรงปลายที่ผมก็จะใช้เป็นแกนกระดาษชู่นะครับตรงนี้ผมก็จะใช้เป็นทุกคนจะใช้เป็นตะเกียบหรืออะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะแล้วก็เอามาพันรอบๆกันเสร็จแล้วก็หาเทปแบบเทปอันไหนก็ได้ครับมาแปะรอบๆอ่ะอย่าให้มันเห็นขวดน้ำอ่ะเพื่อเป็นการเก็บน้ำนะแต่ผมไม่รู้ว่าแกนกระดาษทิชชู่จริงเปล่าแบบแกนกระดาษทิชชู่นะครับผมแกนกระดาษทิชชู่นะครับแต่ผมจะทำไม่ค่อยสวยนะครับผมก็มีปัญญาทำก็จะแค่ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือส่วนลดเราก็จบคลิปกันเพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ถึง100 ไลค์เลยนะครับให้ถึง 1,000 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ